สวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีเป็นขวดโค้กนะครับโคคาโคล่า1.25 ลิตรครับผมใช้2ขวดครับในการทำเป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับทิชชู่ม้วนนะครับผมกระดาษชำระครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม